ดีค่ะทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องเจนเซียแล้วนะคะถ้าใครเห็นหน้าปกก็น่าจะรู้แล้วแหละว่าวันนี้เราจะมาพูดเรื่องแปรงกันนะคะก็คือวันนี้นะคะจะมาลองใช้นะคะแปรงของซุปเปอร์มัมรุ่นนี้เลยนะคะรุ่นเบิร์ชนะคะเราจะขึ้นชื่อรุ่นแล้วก็ภาพไว้ให้ดูนะคะซึ่งรุ่นนี้นะคะขนที่ให้มาแต่ละแปรงเนี่ยมีความนุ่มแล้วก็แน่นกำลังดีนะคะแล้วก็การสปริงตัวเนี่ยดีมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นแปรงแป้งแปรงตาแปรงรองพื้นแปรงบลัชทุกอย่างนะคะดูนี่นะดีมากเดี๋ยวเรามาเริ่มไล่ทีละอันนะคะว่าเขาให้อะไรบ้างนะคะในเซตเนี้ยจะมีแปรงทั้งหมด9ชิ้นนะคะก็คือแปรงที่เป็น Face Blush เนี่ยมีทั้งหมด3ชิ้นแล้วก็ Eyebrow and Eyeshadow Blush เนี่ยมีทั้งหมดอีก6ชิ้นนะคะรวมเป็น9ชิ้นนะคะอันนี้นะคะแปรงของเขาเนี่ยเป็นแปรงที่ใหญ่ที่สุดในเซตนี้แล้วนะคะแล้วก็มีความนุ่มแล้วก็ฟูมากนะทุกคนแล้วก็อันเนี้ยทาลงไปแล้วฟินมากแล้วก็จิบปริมาณเนื้อแป้งได้ตามที่เราต้องการมากเลยนะคะอันนี้เป็นแปรงที่มีน้ำหนักที่สุดในเซตนี้แล้วนะคะก็คือจะมีแบบมีความมีน้ำหนักเนาะเพราะว่าแปรงเขาด้ามเป็นอย่างเงี้ยด้ามเป็นไม้ด้วยเนาะมันก็เลยจะมีน้ำหนักนิดนึงแล้วก็เซตนี้นะคะเขาใช้เป็นขนสังเคราะห์นะคะทุกคนก็นี่เลยนุ่มๆแบบนี้แล้วก็ฟูๆมากแล้วก็แบบฟินมากแล้วบางที่หน้าคือเหมือนเวลากอดแมวตัวเองเลยต่อไปนะคะก็จะเป็นแปรงนี้อันนี้เป็น Foundation Blush นะคะได้ลุคงานผิวแบบนี้เลยจริงๆเจนเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้แปรงในการลงฟาวเดชั่นหรือว่าลงพื้นเลยนะคะส่วนมากจะเน้นเป็นฟองน้ำมากกว่าผมรู้สึกว่ามันง่ายนะคะแล้วก็แปรงเนี่ยบางทีใช้แล้วมันเป็นรอยแปรงทุกคนเคยเห็นไหมเวลาที่มันเป็นรอยเส้นขนอะแต่ว่าตัวเนี้ยไม่มีปัญหานั้นเลยคือเขาแพ็คมาแบบขนแน่นมากนะคะแล้วก็ให้ผิวที่สวยมากเดี๋ยวไปดูใน how to นะคะว่าผิวเป็นไงคือถ้าใครดูใน how to ก็จะเห็นเลยว่าแบบเจนเซอร์ไพรส์มากต่อไปเป็น face blush ชิ้นสุดท้ายนะคะก็คือเป็น blush นั่นเองนะคะอันนี้นะก็เอาไว้ลงblush on นะคะแล้วก็จิกสีได้ค่อนข้างดีเลยนะคือตอนแรกเจนคิดว่าแปรงแบบเนี้ยด้วยความที่มันมีความยาวอะค่ะปกติแปรง blush มันจะไม่ได้ยาวขนาดนี้แล้วก็มันก็จะมีความฟูไปข้างๆคิดออกใช่ไหมทุกคนแต่อันนี้มันมีความยาวแล้วก็ตรงๆเนี่ยตอนแรกจะคิดว่ามันอาจจะจิกสีได้ไม่ค่อนข้างดีหรือเปล่าเพราะบางทีเวลาแบบแปรงที่มีความยาวเนี่ยถ้าไม่ได้แพ็คขนแปรงมาค่อนข้างเยอะค่ะมันจะมีความแบบอย่างเงี้ยคิดออกไหมทุกคนแบบทาไปแล้วมันจะไม่เขาเรียกว่าอะไรมันไม่ใช่แปรงที่ดีอะแต่ว่าอันเนี้ยดีอันนี้คือแบบจิกสีดีมากเขาให้ขนมาค่อนข้างแบบแน่นแล้วก็ดูให้ดูการสปริงตัวสปริงได้ค่อนข้างดีมากนะคะแล้วก็จะใช้แตะแบบนี้ก็โอเคนะคะหรือว่าใครจะเอาไปใช้ลงแป้งเซ็ตใต้ตาข้างจมูกมุมปากอะไรเงี้ยตัวนี้ก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันนะคะหรือแม้ว่าจะเอาไปใช้กับไฮไลท์เนี่ยก็ทำหน้าที่ได้ดีเหมือนกันก็เลยถูกใจกับ Face Blush ของเขาหมดเลยนะคะก็คือ3อันนี้เลิฟมากนะคะทุกคนชอบต่อไปเป็นส่วนของ Eyebrow กับ Eyeshadow Blush นะคะก็ให้มาทั้งหมด6อันเดี๋ยวขอมาเริ่มที่ Eyebrow ก่อนนะคะ Eyebrow เนี่ยเขาก็จะให้เป็นแปรงหัวตัดนะคะแล้วก็แปรง Spoolie Blush มาแบบนี้นะคะ2เนี้ยจะรู้สึกว่าโอเคนะคะแต่ไม่ได้แบบว่าชอบมากเลยขนาดนั้นอันนี้ก็นุ่มดีปกตินะคะแล้วขนก็ให้มาดีแล้วก็ให้ดูความเห็นไหมมันก็ให้มาแหลมดีนะคะก็โอเคคือใช้ได้แล้วก็ดีแต่ว่าไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์ไม่รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีว่าเบอร์อะไรขนาดนั้นนะคะต่อไปเป็นแปรง Spoolie Blush นะคะก็คือเอาไว้ปัดคิ้วอะไรก็ปัดได้ดีค่ะไม่ได้แข็งเกินไปแล้วก็ตัวนี้จะรู้สึกว่าเหมาะกับการที่เอาบราวน์โค้ดอะค่ะที่มันใสๆที่มันเป็นเคลียร์เจลค่ะปัดแล้วก็ใช้ตัวนี้ช่วยปัดขึ้นนะคะน่าจะทำให้ออกมาแบบคิ้วเรียงตัวสวยมากเพราะว่ามันปัดขนคิ้วได้ดีมากนะคะต่อมาจะมาในส่วนของ Eyeshadow Blush นะคะอันแรกนะคะที่เป็น Lush Eyeshadow Blush ก็จะเอาไว้ลงสีที่เป็นสีพื้นเป็นหลักนะคะลงบริเวณกว้างๆเนาะจะแพ็คลงอย่างนี้หรือว่าจะทาก็ได้นะคะอันนี้ก็ใช้ได้ดีเหมือนกันขนนุ่มเหมือนกันนะคะแล้วก็จิกสีได้ดีมากนะคะทุกคนดูนี่คือสีที่มันยังติดอยู่นะคะแต่ว่าจิกดีมากเดี๋ยวทุกคนรอดูในคลิปแต่งหน้านะอันนี้จะเป็น medium กับ small eyeshadow blush นะคะก็ใช้ลงบริเวณที่แค่ลงมาอย่างตัว medium เนี่ยค่ะเจนก็จะลงไม่เกินนะคะเปลือกตาแล้วก็เอาไว้ลงใต้ตาเวลาที่อยากได้ใต้ตาฟุ้งๆนะคะแล้วก็ตัว small นะคะจะเอาไว้ลงแบบสีเข้มชิดโคนขอบตาแล้วก็ลงตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ค่ะมันก็จะได้แบบความ precise ของสีมากขึ้นไม่เลอะเทอะนะคะต่อไปอันนี้เป็นแบรนด์ที่หลายคนใช้กันเยอะแหละเพราะมันคือ blending blush นะคะบางคนก็ใช้ตัวนี้ลง eyeshadow ไปเลยเนาะเพราะว่ามันใช้ค่อนข้างง่ายแต่เจนเนี่ยจะใช้ลงเป็นblend นะคะแล้วก็ลง transition color ก็คือตรงเบ้าตาตรงนี้นะคะอันนี้เป็นอีกอันนึงที่รู้สึกว่าไม่ได้ว้าวมากถ้าเทียบกับตัวอื่นๆเพราะว่า
แปรงอันเนี้ยค่ะมันเป็นแปรงที่ในความรู้สึกเจนนะสแตนดาร์ดของมันเลยแบบราคาไม่แพงมากก็ทำได้ค่อนข้างดีอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งที่ต้องให้แปรงเซตนี้เลยอะค่ะก็คือความนุ่มของขนนะคะแล้วก็ความแน่นของขนแล้วก็ความสปริงตัวนะเขาทำมาได้ดีมากๆนะคะแล้วก็น้ำหนักเนี่ยไม่กองแกงเลยนะคือมีน้ำหนักอยู่นิดนึงนะคะด้วยความที่น้องเขาเป็นไม้อย่างนี้นะคะแล้วก็ดีไซน์เนี่ยมันสวยมากนะทุกคนมันมินิมอลแล้วก็ดูดีมากๆเลยอะเนี่ยก็คือถือแล้วก็ดูแบบไม่น่าเกลียดนะคะเพราะแบบดีไซน์สวยมากสรุปก็คือเจนพอใจมากกับแปรงเซตนี้นะอีกอย่างหนึ่งคือตอนที่ใช้อะไม่มีอันไหนที่บาดหน้าเลยนะไม่มีการขนบาดหน้าเลยเพราะขนมันนุ่มมากจริงๆนะทุกคนก็เลยชอบมากๆเลยนะคะเดี๋ยวถ้าใครพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปแต่งหน้ากันเลยค่ะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มจากแปรงแรกเลยนะคะก็คือจะเป็นแปรงนี้นะคะเป็น foundation blush นะคะก็คือจะเป็นแปรงหัวตัดอย่างนี้เลยให้ทุกคนดูว่าแบบขนแน่นมากนะคะดิแล้วก็อันนี้น้ำหนักดีเลยนะไม่ได้แบบเบาจนเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนักจนเกินไปนะคะกำลังพอดีมือเลยลองครั้งแรกนะเป็น first impression เลยนะก็คือลองของทุกคนนะคะเดี๋ยววันนี้รองพื้นที่จะใช้จะเป็น Hera นะคะเป็นตัวนี้ Silky Stay นะคะมันจะมีความแมตต์นิดนึงนี่นะเจนก็จะหยดน้องลงไปบนฐานเลยนะคะเจนจะเกลี่ยน้องหน่อยนะคะเพราะจริงว่าเจนไม่เคยใช้แปรงแบบนี้เท่าไหร่เลยนะคะก็เลยอาจจะไม่คุ้นเท่าไหร่นะคะอันนี้คือลงแบบเลเยอร์บางๆแล้วก็มีความธรรมชาติมากๆนะคะคือเจนใช้น้อยมากเลยนะรองพื้นอันนี้เห็นปะอันนี้คือข้างที่ยังไม่ลงแล้วนี่คือข้างที่ลงแล้วมันดูเหมือนจะมีความต่างใช่ไหมแต่ว่ามันมีอยู่นะทุกคนเดี๋ยวอีกข้างนะคะเจนจะเอารองพื้นนะคะลงที่หน้าก่อนแล้วค่อยใช้แปรงเกลี่ยนะคะจะได้เห็นความต่างนะอันนี้น่าจะได้ความแน่นกว่าแหละเพราะเมื่อกี้เจนลงแบบเบามากให้ทุกคนดูว่าแบบไม่มีการเป็นรอยแบบบลัชอะไรทั้งนั้นนะคะคือเนียนมากเพราะว่าขนมันแน่นมากทุกคนอันนี้เจนไม่ได้ใช้แรงกดอะไรเลยนะคือเบามือมากเจนคิดว่านะส่วนตัวที่เจนใช้แล้วอะให้เอารองพื้นแบบแตะๆลงไปบนหน้าเลยแล้วก็ค่อยใช้แปรงเกลี่ยนะเพราะว่าอันนี้มันให้ฟินิชที่ค่อนข้างแบบธรรมชาติอยู่อันนี้คือฟินิชนะคะฟินิชสวยมากทุกคนดูดินี่เราเจนขอเก็บตรงที่เป็นรอยนิดนึงนะคะเดี๋ยวใช้นิ้วลงนะจะได้ coverage เยอะขึ้นมาหน่อยนะคะเจนบอกก่อนนะว่ารองพื้นตัวเนี้ยคือมันเป็นรองพื้นที่มีความบางอยู่แล้วนะคะเวลาเกลี่ยมันก็เลยจะได้เป็นงานผิวแบบนี้นะถ้าใช้รองพื้นที่มีความครีมมี่หน่อยหรือว่ามีความหนาหน่อยเนี่ยก็น่าจะได้งานที่ปกปิดกว่านี้แล้วก็แมตต์กว่านี้นะคะผิวแบบสวยมากทุกคนนี่คือเซอร์ไพรส์มากเลยนะชอบเลยอะคิดว่าคงจะได้ใช้ต่อไปบ่อยๆเนี่ยต่อไปนะคะแปรงที่จะใช้เนี่ยจะเป็นแปรงนี้มันเป็นแปรง blush นะคะก็คือเป็นสำหรับลง blush on นั่นเองวันนี้จะมาลองใช้กับ blush อันนี้นะคะอันนี้คือ Clinique นะคะ Chic Pop Blush Pop สี Pink Honey Pop จะบอกว่าอันเนี้ยพิกเมนต์มันค่อนข้างแบบติดขึ้นมายากนะจึงก็เลยจะขอแบบเลงแปรงนิดนึงนะคะได้ติดขึ้นมาแบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวจะลองลงไปที่แก้มดูนะอุ้ยสีติดเนี่ยดูดิสีมันติดขึ้นมาอยู่นะเพราะจริงอันเนี้ยสีติดค่อนข้างยากมากเลยเพราะเนื้อมันเป็นเนื้อแบบชีนิดนึงอะทุกคนเป็นใช้วิธีการแตะๆนะคะประทับใจอันเนี้ยคือไม่คิดว่าแบบจะชอบขนาดนี้ปัดออกมาได้สวยเลยนะโอเคแปรงต่อมาที่จะมาลองใช้จะเป็นแป้งนะคะ powder blush นะคะอันนี้ดูแบบนุ่มฟูมากแล้วดูขนดีทุกคนนุ่มมากจริงอันนี้คือนุ่มมากนะเราก็จะใช้กับแป้งฝุ่นของ New Skin นะคะนี่นะมันจะแตะเจนว่าแปรงที่แบบขนแบบเนี้ยทรงแบบเนี้ยคือเหมาะกับการใช้ลงแป้งฝุ่นมากๆเลยนะทุกคนเนี่ยดูดิมันลงได้ดีมากแล้วก็ความนุ่มของขนเนี่ยคือยังนุ่มทุกอันที่ใช้มาตั้งแต่อันแรกจนถึงอันที่3คือนุ่มมากจริงอะประทับใจมากไม่บาดผิวเลยทุกคนแล้วเราสามารถกะปริมาณแป้งออกมาได้ดีมากเลยนะอยากลองเอาแปรงนี้มาลงแป้งอะเดี๋ยวใช้ด้านที่ยังไม่ได้ลงบลัชมาลงแป้งดูนะคะแบบบริเวณใต้ตาหรือว่าซอกข้างจมูกอะไรอย่างเงี้ยนี่นะก็ลงได้นะคะ
ก็คือแล้วแต่เลยว่าจะเอาไปใช้ลงอะไรอย่างตัวนี้มันก็จะให้แบบพื้นที่ที่แบบเล็กกว่าอะไรเงี้ยคอนโทรลง่ายกว่านะคะต่อไปเป็นเซตคิ้วกับตานะคะคิ้วกับตาเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 6อันนะคะจะใช้แปรง2อันนี้ในการช่วยเขียนคิ้วนะคะก็จะเป็นแปรงหัวตัดกับ Spoolie Blush นะคะที่เขียนคิ้วเลยใช้ของ Rare Beauty นะคะจิ้มสีอ่อนก่อนนะคะนี่นะตัวนี้ก็สปริงได้ค่อนข้างดีนะคะอันนี้เจนจิ้มสีเข้มมาเติมตรงที่แหว่งแล้วนะคะก็อันนี้ใช้ได้นะคะปกติคือแปรงมันก็นุ่มเหมือนอื่นๆแต่ว่าอันนี้จะมีความรู้สึกว่าเจนไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นแต่ก็เขียนคิ้วออกมาได้คมดีนะคะให้ดูคิ้วมันให้ความแบบค่อนข้างธรรมชาติมากเลยอันนี้เป็น Spoolie Blush ที่คอนโทรลขนคิ้วได้ค่อนข้างดีนะคะอาจจะเหมาะกับการที่ใช้ปัดแบบeyebrow coat อะค่ะพวกแบบเจลใสแล้วก็มาใช้ตัวนี้ช่วยปัดขึ้นอีกทีนะคะมันก็น่าจะเวิร์กนะคะต่อไปจะมาใช้แป้งลงอายแชโดว์นะคะที่เป็นอันที่ใหญ่ที่สุดก่อนนะคะเจนจะใช้ลงสีเปลือกไข่ตรงนี้ก่อนนะคะนี่เจนใช้พาเลตของ Darcic สี Nude Potion นะคะใช้ลงสีนี้นี่นะก็จิกสีขึ้นมาได้ดีนะคะนุ่มมากเจนเอาลงมาเป็นแบบสีเบสใส่ตาก่อนนะคะเป็นการเคลียร์เปลือกตาก่อนเพราะว่าเราไม่ได้ลงอายไพรเมอร์นะวันนี้สีนี้นะคะใช้แป้งเดิมขึ้นมาโหอันนี้เห็นชัดมากว่าแบบขึ้นมาเยอะมากจนเจนแตะน้อยมากอะตกใจให้มันมีแบบความเข้มขึ้นมานิดนึงต่อไปเดี๋ยวเราใช้แปรงที่เป็นมีเดียมนะคะมีเดียมอายแชโดว์บลัชนะคะเอามาแตะสีเดิมเมื่อกี้นะคะแล้วก็เพื่อที่จะลงใต้ตานะคะแตะสีนี้นะคะแต่นิดเดียวเองขึ้นแล้วอะจิกสีดีนะต่อไปเดี๋ยวจะใช้แป้งเดิมนะคะแต่สีนี้แล้วก็ลงแบบบริเวณที่แคบลงนะคะก็ลงมาให้ยาวนิดนึงเนาะก็ลงตรงนี้นะคะตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ต่อไปเดี๋ยวจะใช้ small eyeshadow blush นะคะก็คืออันนี้คือเล็กสุดนะคะจิ้มสีนี้นะคะสีเข้มสุดในพาเลตตรงนี้ระวังมากการที่แบบจิ้มสีแล้วสีขึ้นเยอะจะลงชีดขอบตาด้านบนนะคะแล้วก็ตรงนี้เดียวให้มันได้แบบตาธรรมชาติเนาะ3 อันเป็นอย่างนี้นะคะเป็น large medium แล้วก็ small นะคะอย่างนี้เลยต่อไปเป็นแปรงสุดท้ายในเซตนี้แล้วนะคะก็คือเป็น blending blush นะคะ blending eyeshadow blush ก็คือตรงเบ้าตรงนี้นะคะเบลนให้มันแบบว่าดูเนียนแล้วก็ดูไม่มีความไม่ประติดประต่อของอายแชโดว์นะคะให้มันดูแบบคลีนแต่ว่าแปรงเนี่ยที่หลายๆคนชอบเอาไปใช้กันก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเอามาไลท์ดั้งนะเดี๋ยวเราจะมาลองกันคอนทัวร์อันนี้ของเปียนะคะใช้สีนี้นะคะสีอ่อนให้ดูความต่างข้างนี้คอนทัวร์แล้วข้างนี้ไม่คอนทัวร์ก็ทำหน้าที่แปรงที่ใช้คอนทัวร์จมูกได้ค่อนข้างดีนะคะคือเซตเนี้ยขนแปรงสปริงตัวดีทุกอันเลยเหมือนเขาอัดขนแปรงมาค่อนข้างแน่นนะทุกคนแค่เดี๋ยวมาดัดขนตากันอย่างรวดเร็วนะคะแล้วเดี๋ยวเจนจะลองเอาแปรงเขียนคิ้วเมื่อกี้นี้นะคะมาจิ้มสีเข้มตรงนี้นี่นะเพื่อแบบกรีดไลเนอร์กันนี่เป็นไลเนอร์แบบอ่อนๆขอเติมแก้มนิดนึงนะคะเดี๋ยวมาลองใช้แปรงนี้ปัดไฮไลท์กันนะคะไฮไลท์แต่ว่าตรงนี้ก็พุ่งอยู่นะสโตรกนี้เลยที่ปัดไปเนี่ยต่อไปเดี๋ยวจะใช้อันนี้นะพอดีสั่งแปรงมาก็เลยสั่งลิปมาด้วยนะคะอันนี้คือ Amo Matte ค่ะของ Supermom เจนซื้อมาเป็นสี A10 นะคะ Contest Nude กับ A11 Latte Nude นะคะเมื่อวานลองแล้วก็ชอบเนื้อมากเนื้อนุ่มมากเดี๋ยวใช้สี Latte Nude ทาข้างในนะคะ
เนื่องจากเซตนี้เขาไม่ได้มีแปรงคอนทัวร์นะคะเจนเลยจะขอใช้แปรงจากแบรนด์อื่นนะคะเจนขอกรีดไลเนอร์นิดนึงนะคะใช้ของเปียNever Die นะคะโอเคเดี๋ยวขอแบบไปทำผมแล้วเดี๋ยวมาดู finish look กันนะคะอันนี้ก็คือสรุปไม่ได้ไปทำผมมาเลยนะคะก็แค่ไปใส่น้ำหูเพิ่มแล้วก็เปลี่ยนชุดเลยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่าลุคนี้มันเหมาะกับการแต่งตัวคลีนขาวๆมากกว่านะคะวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เจนนะแล้วก็ถ้ามีอะไรก็คุยกันผ่านคอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวข้อมูลเมคอัพแล้วก็ตัวแปรงทุกอย่างจะใส่ไว้ให้ใน description box เหมือนเดิมนะคะวันนี้ลาไปก่อนนะบ๊ายบาย